สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลที่จะพาพวกเราไปแกะรอยเคล็ดลับวิชาที่สายฟิชชิงห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับวันนี้บอกเลยว่าผมตื่นเต้นสุดๆเพราะเราจะมาเจาะลึกวิธีประกอบชุดสายหน้าที่วงการตกปลาเรียกกันติดปากว่าสายหวานสำหรับตกปลาน้ำจืดขวัญใจมหาชนอย่างปลานิลนั่นเองครับข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาสรุปให้ฟังวันนี้รับรองว่าจะช่วยให้มือใหม่เข้าใจกลไกและศิลปะการซ่องกับดักใต้น้ำได้อย่างทะลุปรุโปร่งเลยล่ะครับ เอาละครับ ลองดูปลาเป้าหมายสุดสวยของเราตัวนี้ก่อน หน้าตาคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ ปลานิลเนี่ย ถึงจะหาตัวได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำแต่เดี๋ยวก่อนครับ การจะตกมันให้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่เรื่องหมูนะครับ มันไม่ใช่แค่การปั้นเหยื่อโยนลงน้ำแล้วก็นั่งรอแค่นั้น แต่มันคือศิลปะในการเซตอุปกรณ์ให้แนบเนียนที่สุดต่างหากล่ะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะลุยกันในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ 1. ทำความรู้จักปลานิล 2. อุปกรณ์ชุดสายหน้า 3. วิธีประกอบชุดสายหน้าแบบ step by step 4. ความลับของเหยื่อ และ 5. จังหวะการวัดปลาที่ถูกต้องครับ มาครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย นั่นก็คือการทำความรู้จักกับเจ้าปลานิลให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนึงครับ โอ้โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 200,000 ตัน นี่คือปริมาณผลผลิตอุตสาหกรรมการเลี้ยงปลานิลในประเทศไทยเมื่อปี 2563 นะครับ นึกภาพตามง่ายๆ คือมันเยอะมหาศาลมากๆ เป็นการตอกย้ำเลยว่าปลานิลคือสัตว์น้ำจืดเศรษฐกิจระดับท็อปที่คนไทยนิยมเพาะเลี้ยงและบริโภคกันมากที่สุดครับ ทีนี้ถ้ามองในมุมของชีววิทยาปลานิลเป็นปลาที่อืดถึกทนมากๆครับพวกมันกินอาหารได้แทบจะทุกอย่างทั้งพืชและสัตว์เลยแถมยังปรับตัวเก่งสุดๆที่สำคัญคือขยายพันธุ์ไวมากแค่อายุ4เดือนก็พร้อมวางไข่แล้วครับประชากรมันถึงได้เยอะขนาดนี้ไงครับแต่ก็นั่นแหละฮะถึงตัวจะเยอะแต่ความระแวงในการกินเหยื่อของมันก็สูงปรี๊ดตามไปด้วยเราถึงต้องมีอาวุธลับซึ่งก็คืออุปกรณ์ที่ถูกต้องนั่นเองครับ วานแล้วก็ไปต่อกันที่ส่วนที่ 2 เลยครับ เราจะมาดูลิสต์อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับชุดสายหน้ากันครับ หัวใจหลักของการเลือกอุปกรณ์สำหรับมือใหม่คือต้องลดความหวาดระแวงของปลาให้ได้มากที่สุดครับ เราเลยใช้ของชิ้นเล็กๆทั้งหมด อย่างสายเมนก็แค่ 10 ปอนด์ลูกหมุนตัวจิ๋วเบอร์ 14 และที่ขาดไม่ได้เลย ลูกปัดกันกระแทกครับ แนะนำว่าต้องเป็นสีธรรมชาติอย่างดำขาวหรือน้ำตาลนะครับ เพื่อพลางตัวให้เนียนไปกับก้อนกรวดใต้น้ำทุกอย่างต้องดูเป็นธรรมชาติที่สุดครับถึงจะหลอกปลาได้ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นตะกร้อวิ่งใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ตะกร้อตัวนี้มันทำหน้าที่อุ้มเหยื่ออ่อยลงไป แต่ความเจ๋งคือมันขยับไปมาบนสายเมนได้อย่างอิสระครับ พอปลาเข้ามาดูดเหยื่อปุ๊บ สายเมนจะไหลรูดผ่านตะกร้อและตะกั่วไปได้เลย ปลาก็จะไม่รู้สึกถึงความตึงหรือน้ำหนักของตะกั่วเลยแม้แต่น้อยครับ รู้อีกทีก็ติดเบ็ดไปแล้วครับ เนียนสุดๆ พอเราได้อุปกรณ์ครบถ้วนแล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่ 3 กันครับ มาลงมือประกอบชุดสายหน้าของจริงกันเลย ขั้นตอนพวกนี้ออกแบบมาเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะเลยครับทำตามนี้รับรองว่าได้ชุดสายหน้าที่ลื่นไหลไม่สะดุดแน่นอน เริ่มจากร้อยตะกั่ว20 กรัมเข้าไปก่อน ตามด้วยตะกร้อวิ่ง และจุดสำคัญคือต้องใส่ลูกปัดตามเข้าไปด้วยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหมุนไปกระแทกกับตะกร้อจนพัง จากนั้นก็ผูกลูกหมุน และนำชุดสายชิ่งหน้าที่ผูกเบ็ดเตรียมไว้มาคล้องเข้าด้วยกัน เป็นอันเสร็จวิธีครับ ทีนี้ขอเบรกแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้คือเคล็ดลับระดับมือโปรที่สร้างความแตกต่างได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เวลาที่เราผูกตัวเบ็ดแบบตูดแบนสายที่ผูกเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องโผล่ออกมาทางด้านบน หรือด้านหน้าของก้านเบ็ดเสมอครับ ย้ำนะครับว่าด้านบน เพราะถ้าสายดันไปอยู่ด้านล่างก้านเบ็ดเวลาที่เราสับคันเบ็ดเพื่อวัดปลา แรงกระตุกมันจะไปง้างตัวเบ็ดออกแทนที่จะตวัดฝั่งเข้าปากปลาครับพลาดนิดเดียวนี่ปลากระจุยหายหมดเลยนะครับอีกเรื่องที่ต้องเป๊ะก็คือความยาวของสายชิ่งหน้าครับระยะที่กำลังสวยเพอร์เฟกที่สุดเลยก็คือประมาณ3 นิ้วครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไประยะนี้จะทำให้ตัวเบ็ดทิ้งตัวอยู่ใต้น้ำแบบพริ้วๆดูเป็นธรรมชาติและอยู่ในองศาที่ปลาว่ายเข้ามาดูดกินได้ง่ายที่สุดครับประกอบสายเสร็จแล้วอาวุธพร้อมเรามาต่อกันที่ส่วนที่ 4เลยครับไปไขความลับของการใช้เหยื่อกันการวางแผนเรื่องเหยื่อสำคัญมากๆนะครับเราจะใช้เหยื่อ2แบบทำงานร่วมกันตัวแรกคือขนมปังครับพอมันลงน้ำมันจะบานฟูแล้วก็แตกตัวออกสร้างเป็นเหมือนวงล้อปลอขนาดใหญ่ส่วนอีกตัวคือชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปที่มีเนื้อเหนียวๆตัวนี้จะมีทีเด็ดตรงกลิ่นกุ้งที่หอมฟุ้งเตะจมูกทนทานต่อการโดนตอดมากกว่าขนมปังเยอะเลยครับแล้วรู้ไหมครับว่าทำไมการใช้แบบ2ตะขอถึงเวิร์กก็เพราะปลานิลกินทั้งพืชและสัตว์ไงครับการมี2ตะขอทำให้เราเหมือนเปิดไลน์บุฟเฟ่ให้มันเลยขอเกี่ยวขนมปังตานึงอีกตาเกี่ยวเหยื่อกลิ่นกุ้งเพื่อดูว่าวันนี้
ตอนนี้ฝูงปลาตรงหน้าเราเนี่ยมันกำลังหิว หรืออยากกินอะไรมากกว่ากัน เป็นการเทสเหยื่อที่ฉลาดและประหยัดเวลาสุดๆครับ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของเราในส่วนที่ 5 ครับ ทุกอย่างจะสูญเปล่าเลยถ้าเราพลาดในวินาทีนี้ นั่นคือจังหวะการวัดปลาครับ กฎเหล็กข้อนี้อ้างอิงจากช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งเลยครับ เขาสรุปไว้ชัดเจนมากว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการตกปลาด้วยทุ่นคือ ความอดทนครับ เราต้องนิ่งให้เป็น รอจนกว่าทุ่นจะออกอาการกระชับที่สุด หรือชัดเจนที่สุดนั่นเองครับ อาการที่ว่าคือทุ่นตอกจมมิดลงไปสัก 2-3 ข้อสี หรือไม่ก็ถอนลอยขึ้นมา 2-3 ข้อสีแบบเน้นๆครับ ถ้าเห็นอาการแบบนี้แล้วก็สับคันได้เลยครับ การันตีว่าเหยื่อเข้าปาก 100% แต่เดี๋ยวก่อน ขอเตือนดังๆเลยนะครับ ห้ามใจร้อนเด็ดขาด ถ้าเห็นทุ่นแค่ขยับกึกกึกกักกักจมข้อเดียว หรือค่อยๆ พาเดินสายไปช้าๆ อย่าเพิ่งวัดนะครับ อาการแบบนั้นคือปลามันอาจจะแค่ว่ายเฉียวสาย หรือกำลังตอดเศษขนมปังอยู่รอบๆเหยื่อจริง ถ้าเราผลีผลามกระตุกคันตอนนั้น เบ็ดอาจจะไปเกี่ยวโดนตัวมัน หรือทำให้มันตกใจดิ้นหลุด ทีนี้ล่ะครับ ฝูงปลาแตกกระเจิงหนีหายวับไปทั้งฝูงแน่นอนครับ งานกร่อยเลยนะแบบนั้น เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้วิธีประกอบชุดสายหวานระดับมาสเตอร์คลาสกันไปแบบหมดเปลือกแล้ว ตั้งแต่การทำความเข้าใจนิสัยของปลานิลไปจนถึงวินาทีชี้ชะตาตอนวัดปลา คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดตอนนี้ก็คือ วันหยุดนี้เราจะเอาทักษะใหม่สุดปังนี้ไปทดลองความหมานกันที่บ่อตกปลา หรือแหล่งน้ำธรรมชาติแห่งไหนดีแหละครับ เตรียมจัดอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วขอให้ทุกคนสนุกกับการตกปลานะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ